ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิดคิดสนุกคิดพวกเราสนุกคิดสนุกคิดสนุกคิดสนุกเย้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่รายการคิดสนุกค่ะ ได้เวลามาสนุกกับทุกความคิดด้วยกันแล้วค่ะ แล้วในวันนี้เราก็มีความสนุกมาเพียบเลยค่ะ นั่นก็คือเบนเกมคำถามชวนคิดสนุกและสมาชิกคิดสนุกประจำวันนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ใช่แล้วค่ะ ความสนุกมารอพวกเราเพียบเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะสมาชิกคิดสนุกที่มาประกาศรายการมาทำหน้าที่เขาพร้อมแล้วค่ะ เราไปติดตามชมด้วยกันนะคะว่าวันนี้เขาคือใคร ไปด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 664 ค่ะ วันนี้หนูรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนเรื่อง Uso and Pip ผจญภัยในสวนวิเศษ และต่อด้วยมุกนักปั่นน้อยผจญภัย ไปสนุกกับการ์ตูนทั้ง2เรื่องด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลย ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมซูม้าลายน้อยผจญภัยพร้อมไปผจญภัยกับซูหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะที่กับ ได้เวลามาบริหารสมองกับเกมอะไรหายไป วิธีการเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ น้องๆจะต้องจำภาพผลไม้ในจอให้ได้ทั้งหมดในเวลาเพียง 5 วินาที จากนั้นภาพผลไม้จะหายไป 2 ภาพ น้องๆจะต้องตอบให้ได้ว่า ภาพอะไรหายไป ถ้าพร้อมแล้วไปบริหารสมองกันเลย ตอบกันได้ไหมคะว่าอะไรหายไป สิ่งที่หายไปในวันนี้ก็คือกล้วยกับสับปะรด น้องๆคนไหนตอบได้ครบว่าอะไรหายไป แสดงว่าน้องๆมีความจำที่เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่พวกเราจะมาสนุกกันต่อกับช่วง ชวนคิดสนุก เย้ ได้เวลามาสนุกกับการตั้งคำถามค่ะน้องๆคะคำถามที่ดีจะนำมาซึ่งคำตอบค่ะ วันนี้พี่ป้นอยู่กับทีมสีเขียวและทีมสีฟ้าโอเคค่ะ วิธีการเล่นนะคะน้องๆทางบ้านง่ายมากเลย แต่ละทีมจะสลับกันถามคำถามค่ะ ถ้าถามคำถามได้ถูกต้องก็จะได้ขึ้นบันไดมาทีละขั้น และจะได้ตอบก็ต่อเมื่ออยู่บันไดขั้น บนสุด ใช่แล้วค่ะ และหมวดในวันนี้ก็คือสัตว์ทะเลค่ะพร้อมไหมคะน้องๆทุกคน ถ้าอย่างนั้นสีเขียวเริ่มค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เปลี่ยนมาที่สีฟ้าค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีกระดองใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สัตว์ชนิดนี้คนกินได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เมื่อสุกเปลือกจะเป็นสีส้มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สีฟ้ามีสิทธิ์ตอบค่ะตอบว่า ปูค่ะ โอเค หยิบบอลสีฟ้าแล้วไปใส่แต้มคะแนนเลยค่ะ เรามาถามที่ทีมสีเขียวค่ะสัตว์ทะเลตัวที่2จะถามว่า สัตว์ชนิดนี้มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มาที่ทีมสีฟ้าค่ะ มีหนวด8หนวดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ สีเขียวได้ถามค่ะ เวลาสุกแล้วจะกลายเป็นสีส้มใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สีเขียวได้ขึ้นค่ะ และได้ถามต่อค่ะ ถามต่อว่า คนกินได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ และถามอีกค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้มีหนวดเล็กๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ และสีเขียวมีสิทธิ์ตอบจะตอบว่า กุ้งค่ะ หยิบบอลสีของตัวเองเลย สีฟ้าได้ถามคำถามถัดไปเป็นสัตว์ทะเลเหมือนกันถามว่า สัตว์ทะเลชนิดนี้ ขนาดใหญ่ใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ สีฟ้าได้ขึ้นค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้ มีสีฟ้าใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ และคำถามต่อไปจากทีมสีฟ้าค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้ใหญ่ที่สุดในโลกใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ สีฟ้ามีสิทธิ์ตอบจะตอบว่า วาฬค่ะ ถูกต้องค่ะ
ฟันแหลมคมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มาที่ทีมสีฟ้าค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มาที่ทีมสีเขียวค่ะ มีรูปร่างคล้ายๆดวงดาวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ กลับมาที่ทีมสีฟ้า สัตว์ทะเลชนิดนี้มีหนวด8หนวดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้คนกินได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้พ่นหมึกได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทีมสีฟ้าได้ตอบจะตอบว่า หมึกค่ะ โอ้โห ทีมสีฟ้านำแล้วนะคะ สีเขียวสู้ไหมคะสู้ค่ะมาที่สัตว์ทะเลตัวถัดไปค่ะ สีเขียวจะถามว่า มีหางเป็นม้วนๆไหมคะ ใช่ค่ะโอ้สีเขียวถามต่อค่ะ มีพยัญชนะนำหน้าคือมอมาใช่ไหมคะ โอ้โห ถามละเอียดมาก ใช่ค่ะ มีหลายสีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สีเขียวมีสิทธิ์ตอบค่ะ จะตอบว่า ม้าน้ำค่ะ ถูกต้องค่ะหยิบบอลสีเขียวแล้วไปใส่คะแนนเลย และคำถามต่อไปเป็นสัตว์ทะเลเหมือนเดิม สีฟ้ามีสิทธิ์ถามก่อนค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สัตว์ทะเลชนิดนี้มีหางคล้ายนางเงือกใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ และคำถามต่อไปจากทีมสีฟ้าค่ะ ว่ายน้ำเร็วใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ ทีมสีฟ้ามีสิทธิ์ตอบค่ะ ตอบว่า โลมาค่ะ ถูกต้องค่ะ และคำถามสุดท้ายในหมวดสัตว์ทะเลนะคะ สีเขียวได้เริ่มก่อนค่ะ จะถามว่า สัตว์ทะเลชนิดนี้มีขนาดเล็กใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ได้ถามต่อค่ะ มีรูปร่างคล้ายดาวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ได้ถามต่อค่ะ เดินช้าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทีมสีเขียวมีสิทธิ์ตอบค่ะ ทีมสีเขียวจะตอบว่า ดาวทะเลค่ะ ถูกต้องค่ะ เย้ โอ้โหไหนพวกเรามาดูสรุปคะแนนกันหน่อยนะคะ ทีมสีเขียวได้ไปทั้งหมดกี่คะแนน 3 คะแนน ทีมสีฟ้าได้ไปทั้งหมดกี่คะแนน 4 คะแนน รอบนี้ทีมสีฟ้าทำคะแนนได้เยอะมากตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ แค่พวกเราได้ฝึกการตั้งคำถาม เราก็ได้ฝึกคิด ได้ฝึกสงสัย เยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกๆคน น้องๆทางบ้านคะ ตอบกันได้กี่ข้อ ตั้งคำถามกันได้ดีหรือเปล่า เป็นคำถามที่นำมาสู่คำตอบไหม เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะทุกๆคนก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยค่ะ ไปเลย สมาชิกคิดสนุกหมายเลข15กั้งเองครับเฮ้อาหารจานโปรดของกั้งคือไข่พะโล้ไก่น่องไก่กั้งช่วยคุณแม่ทำครับ ที่ชอบเพราะชอบกินไข่ และชอบกินน้ำพะโล้ครับ วิธีการทำคือ ต้มไข่ให้สุกและปอกทิ้งไว้ จากนั้นทำน้ำพะโล้ใส่ไข่และใส่ไก่ลงไป ทิ้งไว้ให้สุก พอสุกแล้วตักใส่ถ้วย กินกับข้าวสวยหอมๆอร่อยมากเลยครับ และนี่คืออาหารจานโปรดของกั้งเรื่องอาหารจานโปรดน้องพืชนะครับเพื่อได้ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกกั้งหมายเลข 15 มากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นสมาชิกประจำวันพูดเรื่องอาหารจานโปรดค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มีคลิปน่ารักจากทางบ้าน ก็คือคลิปจากสมาชิกคิดสนุกโปรดหมายเลข 348 ค่ะ ไปชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโปรด หนูเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 348 ค่ะ วันนี้หนูจะมาวาดรูปสัตว์ต่างๆที่ทำมาจากเลข0นะคะ นี่คือสัตว์ต่างๆที่ทำมาจากเลข0นะคะ มีหมู มีบัว มีปลา มีหมี เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากส่งคลิปมาเหมือนสมาชิกคิดสนุกโปรดก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ พวกเรารอดูคลิปน่ารักจากน้องๆทุกๆคนอยู่นะคะ และแน่นอนค่ะก่อนจากกันวันนี้ พวกเราก็มี ข้อความดีๆ จากคุณแม่ของนายค่ะ ไปดูข้อความดีๆด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เปิ้ลค่ะเป็นแม่ของน้องนายนะคะ วันนี้คุณแม่มีข้อคิดเล็กๆมาฝากน้องๆแล้วก็เด็กๆนี้เรื่องของเล่นค่ะ เชื่อว่าน้องๆทุกคนมีของเล่นเป็นของตัวเอง ในการเล่นแต่ละครั้งอยากให้น้องๆค่ะ เล่นกันอย่างทนุถนอมไม่ทิ้งขว้างนะคะเราจะได้มีของเล่นเล่นได้นานๆยังไงฝากน้องๆด้วยนะคะ เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บนะคะ แต่ตอนนี้หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ พวกเราจะกลับมาพบกันใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 16:30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟ้อน ออกัส ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ